มหาทุกตะความตั้งใจครั้งยิ่งใหญ่โดยบุคคลผู้มีธรรมใหญ่ครั้งอดีตการสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้ากัสสปะเสด็จมาประทับณกรุงพาราณสีพร้อมด้วยพระอรหันตขีณาสพประมาณ20,000 รูปครั้งนั้นประชาชนชาวพาราณสีหลายกลุ่มได้ร่วมกันถวายอาคันตุกทานทานที่ให้แก่ผู้มาเยือนวันหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสอนุโมทนาว่าท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้อาจคิดว่าเมื่อเราควรให้ควรถวายเราก็ให้ไปไม่เห็นจะต้องชักชวนใครๆให้มาร่วมถวายด้วยเลยแล้วให้ทานด้วยตนเองไม่ชักชวนผู้อื่นเขาย่อมได้โภคสมบัติไม่ได้บริวารสมบัติในที่ที่ตนเกิดแล้วบางคนชักชวนผู้อื่นให้แต่ตนเองไม่ให้เขาย่อมได้บริวารสมบัติไม่ได้โภคสมบัติบางคนไม่ให้ทั้งไม่ชวนผู้อื่นให้ทานเขาย่อมไม่ได้สมบัติทั้งปวงย่อมเป็นคนกินเดนเลี้ยงชีวิตขอเขากินในที่ที่ตนเกิดแล้วบางคนให้ทานทั้งชักชวนผู้อื่นให้ทานด้วยเขาย่อมได้สมบัติทั้งสองในที่ที่ตนเกิดแล้วบัณฑิตคนหนึ่งได้ฟังพระพุทธดำรัสแล้วคิดว่าเราจะทำเหตุให้มีโภคสมบัติและบริวารสมบัติจึงกราบทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์รับอาหารในวันพรุ่งนี้พระศาสดาตรัสถามว่าเธอต้องการภิกษุกี่รูปทูลว่าภิกษุมีอยู่เท่าไหร่พระเจ้าข้าตรัสว่า20,000 รูปทูลว่าข้าพระองค์ขอนิมนต์ทั้งหมดเลยพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์แล้วจากนั้นบัณฑิตได้ประกาศเชิญชวนชาวเมืองว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันพรุ่งนี้กระผมได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขไว้หากท่านต้องการเป็นเจ้าภาพทำทานแก่ภิกษุจำนวนกี่รูปโปรดแจ้งให้กระผมได้ทราบจะได้จดชื่อของท่านและจำนวนภิกษุที่ท่านต้องการถวายอาหารไว้ภิกษุมี20,000 รูปประชาชนได้ฟังคำเชิญชวนแล้วได้แจ้งความประสงค์จะรับภิกษุไปฉันที่เรือนของตนจำนวน5 รูปบ้าง10 รูปบ้าง20 รูปบ้าง100 รูปบ้าง500 รูปบ้างเขาก็จดชื่อเจ้าภาพและจำนวนภิกษุที่ต้องการไว้เพื่อจะให้ผู้นั้นรับภิกษุจำนวนที่ระบุไว้ไปฉันที่เรือนในวันพรุ่งนี้บัณฑิตเดินเปล่าร้องไปถึงบ้านของชายหนุ่มยากจนมากคนหนึ่งชื่อว่ามหาทุกขตะเขาอาศัยอยู่กับภรรยาได้พบเขายืนอยู่หน้าบ้านจึงถามว่ามหาทุกขตะผู้เป็นสหายเราน่ะได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานให้ฉันอาหารในวันพรุ่งนี้นะชาวบ้านแต่ละครอบครัวได้แจ้งความประสงค์กับเราว่าจะรับภิกษุจำนวนเท่านั้นเท่านี้ไปฉันที่บ้านแล้วเพื่อนล่ะจะเลี้ยงภิกษุสักกี่ลูกมหาทุกขตากล่าวว่าเพื่อนเอ๋ยผมจะเอาภิกษุมาคงไม่ได้หรอกนะเพราะการเลี้ยงดูภิกษุเป็นเรื่องของคนมีเงินในบ้านผมน่ะแม้ข้าวสารที่จะหุงกินพรุ่งนี้ก็ยังไม่มีเลย
ตอนนี้ผมกำลังออกไปรับจ้างทำงานหาเงินมาซื้อข้าวกินบัณฑิตฟังแล้วคิดว่าเราตั้งใจจะชวนให้คนทำทานเขาพูดอย่างนี้เราอย่ายอมแพ้เราจะต้องชวนเขาให้สำเร็จจึงพูดว่ามหาทุกตะคนในกรุงพาราณสีจำนวนก็เยอะที่มีอาหารกินอย่างดีนุ่งผ้าห่มเนื้อดีแต่งตัวสวยงามยามนอนก็มีที่นอนอ่อนนุ่มตัวสหายเองแม้แต่อาหารที่จะกินให้อิ่มก็ยังไม่มีเพื่อนไม่คิดบ้างหรือว่าเป็นเพราะเพื่อนไม่ได้บำเพ็ญบุญอะไรไว้ในการก่อนเลยเขาตอบว่าผมก็คิดนะว่าผมไม่เคยทำบุญไว้บัณฑิตกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมสหายจึงไม่ใช้โอกาสนี้ทำบุญเล่าสหายยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่นควรจะรีบทำงานแล้วนำค่าจ้างของวันนี้มาทำอาหารตามที่เราสามารถทำได้ถวายภิกษุบ้างไม่สมควรหรือมหาทุกตะฟังแล้วสลดใจตัดสินใจแล้วกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อนจงจดชื่อผมด้วยผมขอเลี้ยงภิกษุ1 ลูกวันนี้ผมจะทำงานรับจ้างเอาเงินมาจัดทำอาหารนะบัณฑิตนั้นคิดว่าเขาต้องการภิกษุไม่เยอะแค่รูปเดียวไม่ต้องจดเราก็จำได้แล้วไม่ได้จดชื่อเขาลงบัญชีไว้มหาทุกตะบอกแก่ภรรยาแล้วพากันไปยังเรือนของมหาเศรษฐีแจ้งแก่ท่านเศรษฐีว่าท่านเศรษฐีมีงานอะไรจะให้กระผมทำบ้างมหาเศรษฐีกล่าวว่ามีงานผ่าฟืนรุ่งนี้เรือนของเราจะต้องใช้ฟืนเยอะหุงต้มอาหารเลี้ยงภิกษุมากถึง200-300 ลูกเขาดีใจมากจัดผ้านุ่งมั่นคงแล้วหยิบมีดและขวานลงมือผ่าฟืนเศรษฐีมองดูแล้วสงสัยจึงถามว่าทำไมวันนี้ดูเจ้าขยันตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำงานเหลือเกินเขาตอบว่านายท่านผมจะนำค่าจ้างไปทำอาหารเลี้ยงภิกษุ1 ลูกที่เรือนของผมเศรษฐีเกิดความคิดชื่นชมว่าน่านับถือใจเขาจริงๆมหาทุกตะทำสิ่งที่ทำได้ยากเขาไม่ได้คิดว่าเป็นคนจนวันนี้รีบทำงานหาเงินไปทำอาหารเลี้ยงพระฝ่ายภรรยาของมหาทุกตะไปแจ้งความประสงค์ขอทำงานกับภรรยาเศรษฐีได้รับคำบอกเล่าว่าพรุ่งนี้ที่เรือนนี้จะเลี้ยงภิกษุจำนวนมากให้นางทำการตำข้าวนางล่าเริงดีใจมากรีบเข้าไปในโรงตำข้าวจัดการเทข้าวเปลือกลงครกตำด้วยกระเดื่องบ้างสากบ้างแล้วฝัดด้วยกระด้งเหมือนกำลังรำละครภรรยาเศรษฐีเห็นแล้วสงสัยจึงถามเหตุที่นางทำงานด้วยความล่าเริงนางจึงตอบว่าเพราะจะนำค่าจ้างไปทำอาหารถวายภิกษุ1 ลูกท่านจะมาฉันที่บ้านภรรยาเศรษฐีฟังแล้วเกิดความเลื่อมใสว่านางทำกรรมที่ทำได้ยากครั้นนายมหาทุกตะผ่าฟืนเสร็จแล้วมหาเศรษฐีจ่ายค่าจ้างด้วยข้าวสาลี4 ธนานบวกกับอีก4 ธนานเป็นรางวัลสนับสนุนกรรมดีนี้ข้าวสาร4 ธนานเป็นส่วนค่าจ้างกับอีก4 ธนานที่เราเพิ่มให้เป็นส่วนที่เจ้าทำงานด้วยความล่าเริงฝ่ายภรรยาเศรษฐี
ก็จ่ายค่าจ้างให้แก่ภรรยามหาทุกตะเป็นเนยใส1 ขวดนมส้ม1 กระปุกเครื่องเทศ1 ห่อข้าวสาลีอย่างดี1 ธนานทั้ง2 คนกลับถึงบ้านแล้วดีใจมากได้ข้าวสารมา9 ธนานปรึกษากันว่าจะทำสิ่งนี้ถวายภิกษุมหาทุกตะและภรรยาตื่นนอนแต่เช้าตรู่ภรรยาก่อกองไฟหุงข้าวสาลีจัดเตรียมเครื่องเทศสำหรับปรุงกับข้าวส่วนสามีไปตลาดหาซื้อผักแต่ไม่ได้ผักเขาจึงรีบไปที่แม่น้ำลงไปเก็บผักริมน้ำเก็บไปร้องเพลงไปจนชาวประมงหาปลาแปลกใจถามเขาว่าวันนี้ทำไมแกดูอารมณ์ดีจังร้องเพลงเก็บผักเขาตอบว่าจะนำผักไปปรุงอาหารเลี้ยงภิกษุ1 รูปมาฉันที่บ้านเป็นครั้งแรกเลยชาวประมงแซวว่าภิกษุคงจะอิ่มผักของแกล่ะเขากล่าวว่าจะให้ทำอย่างไรล่ะหาได้แค่ผักก็ต้องถวายผักชาวประมงจึงกล่าวว่าเอาอย่างนี้สิเราจะให้ปลาเจ้า100 ปลาเป็นพวงแล้วรีบนำไปขายนำเงินมาสิจากนั้นมหาทุกตะ100 ปลาเป็นพวงแล้วนำไปขายเมื่อขายได้หมดจึงรีบนำเงินกลับมาให้ชาวประมงเขาแบ่งเงินให้มหาทุกตะแล้วแบ่งปลาตะเพียนให้4 ตัวเป็นสินน้ำใจและเขานำปลาตะเพียนกับผักเดินทางกลับบ้านโดยเร็วก็ในเวลาเช้าตรู่ของวันนี้พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพระพุทธญาณแล้วทรงเห็นนายมหาทุกตะปรากฏในข่ายพระยานทรงเห็นว่าวันนี้เขาจะไม่ได้ภิกษุเพราะบัณฑิตนั้นลืมจดรายการนิมนต์ภิกษุของเขาและภรรยาตั้งใจทำงานรับจ้างเมื่อวันวานเพื่อจะได้เลี้ยงดูภิกษุรูปหนึ่งแต่เขาจะไม่ได้ภิกษุไปฉันเว้นจากเราแล้วก็ไม่มีภิกษุอื่นๆเราจะไปสงเคราะห์เขาในขณะที่มหาทุกตะและภรรยาต่างรีบกุลีกุจรด้วยความตั้งใจในการปรุงอาหารเพื่อถวายภิกษุนั้นได้บังเกิดความร้อนขึ้นที่แท่นพระประทับของท้าวสักกะบรรดุกัมพลศิลาอาสน์ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท้าวสักกะทรงใคร่ครวญว่าเหตุใดอาสนะของเราจึงร้อนก็ทรงเห็นว่าวันนี้พระศาสดาจะเสด็จไปสงเคราะห์มหาทุกตะตอนนี้มหาทุกตะตั้งใจจะถวายข้าวต้มข้าวสวยมีผักปลาเป็นกับข้าวเราควรรีบไปช่วยเขาเราจะแปลงกายเป็นพ่อครัวเองเมื่อท้าวสักกะแปลงร่างเป็นมนุษย์ชายหนุ่มไปร้องที่หน้าบ้านเขาว่าบ้านนี้มีงานอะไรให้ผมทำบ้างไหมมหาทุกตะได้ยินแล้วออกมาดูจึงถามว่าเพื่อนจะทำงานอะไรเขาตอบว่าเราทำงานได้ทุกอย่างเรามีความรู้ทุกอย่างแม้แต่เรื่องอาหารมหาทุกตะกล่าวว่าตอนนี้เราก็อยากให้ท่านช่วยแต่เรายังไม่มีค่าจ้างให้ถามว่าเพื่อนจะให้เราทำอะไรตอบชี้แจงว่าเรากับภรรยากำลังเร่งทำอาหารให้เสร็จก่อนที่เราจะไปรับภิกษุมาฉันอาหารที่นี่ชายหนุ่มกล่าวว่าถ้าท่านจะเลี้ยงภิกษุเราจะช่วยท่านทำอาหาร
โดยไม่เอาค่าจ้างนะ ขอเพียงแต่เพื่อนแบ่งบุญให้เราก็พอเพื่อนจงรีบไปนิมนต์ภิกษุรับท่านมาที่นี่เถิดเราต้องปรุงอาหารเสร็จก่อนแน่ๆเมื่อมาถึงสถานที่นัดหมายรับภิกษุมีบรรดาเจ้าภาพและหมู่ภิกษุมารวมกันอยู่ณที่นั้นบัณฑิตผู้จัดการมหาทานครั้งนี้ได้ทำหน้าที่นิมนต์ภิกษุให้ตามรายชื่อเจ้าภาพที่แจ้งไว้เมื่อวันวานซึ่งบรรดาเจ้าภาพก็นำภิกษุไปยังเรือนของตนหมดแล้วก่อนที่มหาทุกขตาจะมาถึงเขามาถึงแล้วกล่าวขอภิกษุกับบัณฑิตว่าท่านบัณฑิตตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อวันวานว่าผมจะขอรับภิกษุ1 รูปท่านอยู่ไหนขอรับบัณฑิตเห็นหน้ามหาทุกขตาก็ระลึกขึ้นมาได้ทันทีเขารีบออกไปขอโทษว่าขอโทษจริงๆนะสหายเราลืมจดชื่อเพื่อนไว้ตอนนี้พวกเจ้าภาพรับภิกษุไปหมดแล้วไม่เหลือแม้แต่รูปเดียวมหาทุกขตาได้ฟังแล้วประหนึ่งว่าเหมือนโดนหอกทิ่มแทงท้องเหมือนฟ้าผ่าเทถล่มทลายทับกระหน่ำใส่ตัวเขาเลี้ยวแรงหายหมดเขาลำพึงคร่ำครวญด้วยความเสียใจว่าทำไมเพื่อนทำให้เราชิบหายเล่าเมื่อวานท่านชวนให้เราทำทานเรากับภรรยาก็รีบไปรับจ้างเขาทำงานตลอดทั้งวันเราดีใจมากที่จะได้ทำทานรู้ไหมเช้าตรู่ก็ตื่นมาหุงข้าวไปเก็บผักจากริมแม่น้ำได้โปรดเถิดนะหาภิกษุให้เราสักรูปหนึ่งเถิดอย่าทำให้ความตั้งใจของเราและภรรยาพังทลายเลยชาวเมืองที่เดินผ่านไปมารู้เรื่องก็ตำหนิบัณฑิตว่าท่านนี่สะเพร่าลืมได้ยังไงท่านทำลายความตั้งใจงามของคนยากไร้ได้อย่างไรท่านทำกรรมหนักแล้วบัณฑิตฟังคำตำหนิแล้วเสียใจมากจึงกล่าวว่าสหายทุกขตาเอ๋ยเราก็เสียใจใหญ่หลวงไม่แพ้ท่านนะเราสอบถามไปที่บรรดาเจ้าภาพแล้วไม่มีใครยกเลิกการนิมนต์ใดๆเพื่อนเอ๋ยตอนนี้เหลือแต่พระศาสดาเท่านั้นที่ยังไม่ทรงรับนิมนต์ของใครๆตอนนี้พระองค์คงจะทรงล้างพระพักตร์และประทับอยู่ที่พระคันธกุฏีข้างนอกมีพระราชาพระราชโอรสเสนาบดีและกหบดีต่างนั่งรอคอยพระองค์เสด็จมาเขาต่างก็คิดว่าจะได้รับบาตรนิมนต์พระศาสดาไปเสวยอาหารของเขาธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมทรงอนุเคราะห์คนยากจนเพื่อนจงรีบไปที่วิหารนะถ้าพระองค์เสด็จออกมาแล้วขอให้เพื่อนจงกราบทูลว่าข้าพระองค์เป็นคนยากจนขอพระองค์ทรงสงเคราะห์ข้าพระเจ้าด้วยเถิดถ้าเพื่อนมีบุญเพื่อนก็จะได้บาตรจากพระองค์ครั้นมหาทุกขตารีบมาถึงพระวิหารแล้วก็เห็นพระราชาประทับอยู่พระราชาเคยทอดพระเนตรเห็นเขาเที่ยวขออาหารที่เหลือจากพระภิกษุจึงตรัสถามว่ามหาทุกขตานี่ไม่ใช่เวลาอาหารเจ้าเข้ามาทำไมเขาถวายบังคมแล้วทูลว่าข้าพระองค์มาเพื่อกราบทูลนิมนต์พระศาสดาพระเจ้าข้ามหาทุกขตาก็ไปซบศีรษะลงที่ธรณีประตูไหว้แล้วกราบทูลว่าในพระนครนี้
คนที่ยากจนกว่าข้าพระองค์ไม่มี ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ด้วยเถิดโปรดทรงอนุเคราะห์ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าพระบรมศาสดาทรงเปิดประตูออกทรงส่งบาตรให้เขามหาทุกขตาสุดดีใจเหมือนได้จักรพรรดิสมบัติทีเดียวอารมณ์แห่งความเสียใจบัดนี้ได้อันตรธานหมดสิ้นส่วนพระราชาและบุคคลสำคัญต่างๆทำได้แต่เพียงมองหน้ากันและกันพระพุทธเจ้าเสด็จพุทธดำเนินนำหน้านายมหาทุกขตะถือบาตรตามเสด็จมุ่งไปที่บ้านของเขาฝ่ายพระราชาและบุคคลต่างๆก็เดินตามเสด็จและใคร่รู้ใคร่เห็นบางคนกล่าวต่อรองขอบาตรกับมหาทุกขตะว่าสหายมหาทุกขตะถ้าท่านให้บาตรพระศาสดาแก่เราจะตอบแทนให้เงินแก่ท่าน 1,000 ท่านน่ะจะให้พระศาสดาเสวยอะไรท่านมีของที่คู่ควรพระองค์แล้วหรือมหาทุกขตะก็ไม่ยอมให้บาตรแก่ใครๆถือบาตรประคองจับไว้มั่นส่วนพระราชาทรงดำริว่ามหาทุกขตะผู้นี้ไม่ยอมขายโอกาสถวายอาหารในครั้งนี้เขาไม่ต้องการแม้กระทั่งเงินเราจะตามไปดูว่าเขาทำอะไรไว้ถวายพระองค์บ้างถ้ามีไม่พอหรือไม่ดีเราจะทูลนิมนต์ไปยังพระราชนิเวศของเราที่เรือนมหาทุกขตะท้าวสกาแปลงได้จัดเตรียมอาหารไว้อย่างปราณีตพร้อมจัดสถานที่สำหรับพระพุทธองค์ประทับนั่งเสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วครั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงหน้าบ้านประตูบ้านมีขนาดเล็กและต่ำผู้ที่จะเข้าไปจะต้องก้มแต่เมื่อพระศาสดาจะเสด็จผ่านประตูบ้านแผ่นดินได้ยุบตัวลงมาและเสด็จผ่านไปโดยไม่ต้องก้มเลยพระองค์ประทับนั่งบนอาสนะที่เท้าสกาปูลาดไว้อย่างดีมหาทุกขตะและภรรยาและเท้าสกาแปลงเข้ามานั่งอยู่ตรงต่อหน้าพระพักตร์มีอาหารปราณีตตั้งปิดภาชนะไว้พ่อครัวหนุ่มที่เป็นเท้าสกาแปลงกายมาได้เปิดฝาครอบภาชนะอาหารออกกลิ่นของอาหารได้ฟุ้งตลบไปทั่วพระนครกลิ่นของอาหารเป็นเหตุให้พระราชาเสด็จลุกขึ้นยืนทอดพระเนตรอาหารด้วยความฉงนอัศจรรย์ใจในอาหารว่าฐานะยากจนของมหาทุกขตะกระทำได้ดีถึงเพียงนี้เชียวหรือจึงกราบทูลพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเดิมทีหม่อมฉันคิดว่ามหาทุกขตะคงจะไม่มีอะไรถวายแต่พระองค์แต่เมื่อหม่อมฉันได้เห็นแล้วพบว่าเขามีอาหารหลายอย่างที่หม่อมฉันเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนถ้าหม่อมฉันอยู่ที่นี่จะสร้างความลำบากให้แก่เขาหม่อมฉันจึงขอกราบทูลลาพระพุทธเจ้าข้าทรงอภิวาทแล้วเสด็จกลับไปเป็นการที่เป็นอภิมหามงคลยิ่งของสามีภรรยาที่ได้มีโอกาสถวายภัตตาหารในบ้านของตนแด่พระบรมศาสดาโดยมีพ่อครัวหนุ่มมาปรุงรสให้เลิศยิ่งขึ้นพระศาสดาทรงเสวยแล้วทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จลุกขึ้นจะกลับพ่อครัวบอกให้มหาทุกขตะถือบาตรตามเสด็จไปส่งให้ถึงพระวิหารฝ่ายพ่อครัวหนุ่มเดินออกมาที่ประตูบ้านแล้วคืนร่างเป็นเท้าสกะ
ทอดพระเนตรดูบนอากาศทันใดนั้นก็เกิดฝนรัตนะ7ประการแก้วพระพาทเป็นต้นตกลงใส่ภาชนะต่างๆในบ้านเต็มภาชนะเต็มห้องเต็มเรือนจนล้นออกมานอกเรือนไม่มีที่ใดในบ้านว่างเปล่าเลยภรรยาจุงมือบุตรออกมายืนมองอย่างตกใจประหลาดใจมหาทุกขตากลับมาถึงหน้าบ้านเห็นภรรยายืนอยู่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นภรรยาจึงตอบว่านายในบ้านของเรามีรัตนะ7ประการอยู่เต็มไปหมดเลยเราเข้าไปในบ้านไม่ได้แล้วเขาคิดว่าผลของทานมีผลในวันนี้เลยหรือบอกกับภรรยาว่าเราไม่อาจปกปิดเรื่องนี้ไว้ได้แน่ๆเราควรไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบเขาสั่งให้ภรรยาอยู่เฝ้าบ้านตนเองรีบไปเข้าเฝ้าพระราชาพระราชาทรงอนุญาตให้เข้าเฝ้ามหาทุกขตากราบทูลเรื่องรัตนะ7ประการมีมากมายในเรือนขอให้พระองค์ส่งคนไปขนมาเข้าคลังหลวงเถิดพระเจ้าข้าพระราชาทรงดำริว่าน่าอัศจรรย์ทานที่เขาถวายแด่พระพุทธเจ้าส่งผลแก่เขาในวันนี้แล้วตรัสถามว่าเจ้าจะให้เราทำอย่างไรทูลว่าขอจงส่งเกวียนไปสัก1,000 เล่มขนมาไว้ในวังเถิดพระเจ้าข้าพระราชาทรงส่งหมู่เกวียนไปขนรัตนะเหล่านั้นมากองรวมกันไว้ที่พระลานหลวงรัตนะเหล่านั้นสูงประมาณเท่าต้นตาลทีเดียวพระราชาโปรดให้ชาวกรุงประชุมกันแล้วตรัสถามว่าในพระนครนี้มีบุคคลใดมีรัตนะมากเท่านี้ไหมชาวเมืองทูลว่าไม่มีพระเจ้าข้าตรัสถามว่าพวกท่านจะให้เราทำอย่างไรกับคนที่มีรัตนะมากมายขนาดนี้ทูลว่าพระองค์ควรแต่งตั้งให้เขาเป็นเศรษฐีเถิดพระเจ้าข้าพระราชาทรงโปรดเกล้าพระราชทานสักการะจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นเกียรติและพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีให้เขาเป็นมหาทุกขตเศรษฐีเขาทูลขอพระราชทานที่ดินเพื่อปลูกสร้างบ้านตรัสอนุญาตให้เขาไปแผ่วถางที่ดินแห่งหนึ่งอันเป็นที่ดินเดิมของอดีตเศรษฐีในสมัยก่อนมหาทุกขตนำคนไปแผ่วถางมีการขุดบางพื้นที่ก็พบหม้อบรรจุทรัพย์เรียงรายอยู่อีกจำนวนมากเขานำความไปกราบบังคมทูลพระราชาจึงตรัสว่ามหาทุกขตหม้อบรรจุทรัพย์เหล่านั้นเกิดด้วยกำลังบุญของท่านท่านมีสิทธิ์ครอบครองได้เป็นของท่านแล้วเมื่อปลูกเรือนสร้างเสร็จแล้วเขาได้กราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์เสด็จรับมหาทานตลอด7 วันแต่นั้นเขาก็บำเพ็ญบุญในพระศาสนาเรื่อยมาตราบจนสิ้นอายุไขตายแล้วเกิดเป็นเทวดาเสวยทรัพย์สมบัติอยู่ในสวรรค์